จัดบ้านเวลากับปิวนี่เนี่ยตั้งนี่เลยอ่ะมันปิวติดกระจกไงลงแหงแห้งเกินอ่ะโอ้ดอกนี่ปิวไปนี่เลยอ่ะปิวตรงกระจกนี่ปักอยู่นี่เลยปิวมาปักอยู่หลังคานี่เลยเนี่ยปักเลยอ่ะมาใครอ่ะโอ้นี่หลังคาไปหมดเลยอ่ะไปหมดเลยอันนี้มานาลีบอกว่าแต่เมื่อกี้มะม่วงมานี่บ้านปลาเศร้าเหมือนมังงาเนาะเฮ้ยยังไงมันปลาเศร้านี่ไม่ปักหลังคาแล้วโอ้นี่กระจกแตกเลยเนาะก็มันใหญ่หลายบ้านเขามาคับไอเสาอากาศบ้านไปเสาขูดมารุ่นเลยนี่นะตะกี้ไปเห็นกูดบ้านไผ่หมูผิวเหี่ยกลางถนนนั่นหลังคาของบ้านนี้มันปิวลงมันปิวนี่ไปโดนหัวคนนี่นะครับบริเวณสถานีรถไฟป่าเศร้านะลำพูนนะโดนพายุไปเมื่อกี้